สวัสดีครับวิชาการสร้าง Virtual Reality หรือ VR บทการออกแบบสภาพแวดล้อมเสมือนจริงสภาพแวดล้อมเสมือนคือสภาพแวดล้อมเสมือนที่เราใช้ในการออกแบบ VR นะคะเพื่อที่จะให้บรรยากาศภายในสภาพแวดล้อมเสมือนนั้นมีความเหมือนจริงสมจริงมากเราจะใช้เรื่องของการออกแบบนะครับหลักการออกแบบของเราก็คือมีเรื่องของวัตถุนะครับมีเรื่องของสภาพแวดล้อมโดยรอบนะครับโดยปกติแล้วสภาพแวดล้อมโดยรอบเนี่ยจะประกอบด้วยส่วนที่เป็นพื้นนะครับแล้วก็ส่วนที่เหนือพื้นนะคะในบางโอกาสก็จะเป็นท้องฟ้านะครับในบางแอปพลิเคชันนะครับ VR แอปพลิเคชันก็เป็นพื้นนะครับเป็นพื้นน้ำนะครับยกตัวอย่างเช่นภาพทางด้านซ้ายมือนะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการทำ VR นะครับซึ่งมีองค์ประกอบก็คือ1คือพื้นนะครับ2ก็คือพื้นผิวน้ำด้านบนนะครับซึ่งอาจจะเปรียบเหมือนกับท้องฟ้านะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือวัตถุองค์ประกอบที่อยู่รายรอบนะครับในที่นี้ก็จะเป็นปลาชนิดต่างๆเป็นโขดหินนะครับอย่างนี้เป็นต้นแต่เมื่อนะครับนำมาใช้กับตัวVR นะครับทางด้านขวามือนะครับก็จะเป็นลักษณะของพื้นนะครับแล้วก็มีท้องฟ้านะครับมีเมฆมีองค์ประกอบนะครับก็คือสิ่งปลูกสร้างต่างๆอันนี้ก็จะเห็นได้ว่าลักษณะของ VR เราจะใช้ลักษณะที่เป็น1หน้าจอนะครับก็คือหน้าจอเป็นโมโนสกรีนก็คือหน้าจอเดียวไปเลยก็คือเหมือนทางด้านซ้ายมือแต่ทางด้านขวามือก็จะแบ่งเป็น2หน้าจอนะครับเราจะต้องเอาไปใส่ในตัว Goggle ซึ่งเป็นแว่นตา VR นะครับที่เขาเรียกกันตัวนั้นก็จะทำให้รู้สึกได้สมจริงมากขึ้นนะครับถ้าหากว่าเป็นลักษณะของเป็นโมโนสกรีนอย่างด้านซ้ายมือก็จะเห็นว่าเป็นหน้าจอเดียวนะครับอันนี้ก็คือเราจะดูผ่านจากตัวหน้าจอใหญ่ซึ่งเราจะเห็นว่ามันเป็นหน้าจอเดียวเราไม่จำเป็นต้องแยกเป็น2หน้าจอเหมือนกับในกรณีที่เรานำเอาตัว device ไปใส่ไว้ใน Google หรือว่าเราจะไปใช้กับตัวการแสดงผลที่เป็นแว่นตาที่ใช้สวมนั่นเองนะครับทำไมการออกแบบสภาพแวดล้อมเสมือนนะครับทำไมต้องออกแบบด้วยนะครับในทางจิตวิทยานะครับก็คือเรื่องของหลักการของความสมจริงเรื่องของการที่เราจะต้องอินไปกับการใช้งานของมันโดยปกตินะครับประสาทสัมผัสของคนเราก็คือจะมีประสาทสัมผัสประกอบด้วยการเห็นนะครับการได้ยินการลิ้มรสและการสัมผัสนะครับอายตนะที่เป็นอายตนะหลักๆก็คือในเรื่องของประสาทสัมผัสทางตาประสาทสัมผัสทางตาแล้วก็ทางหูเราจะใช้ได้เยอะมากในที่นี้เรานำมาประยุกต์ใช้ในเรื่องของ VR เพราะเนื่องจากว่าตัวภาพที่ปรากฏให้เราเห็นนะครับในระยะที่อยู่ใกล้ๆในตาแล้วก็สามารถที่จะมองเห็นได้พร้อมกันใน2ในตาแล้วก็รองรับนะครับการเคลื่อนไหวต่างๆของศีรษะตรงนี้มันก็จะทำให้เรารู้สึกถึงความสมจริงมากขึ้นเพราะฉะนั้นแล้วเรื่องของการออกแบบสภาพแวดล้อมนะครับเราจะมีการคำนึงถึงในส่วนของการสัมผัสที่สิ่งที่มันเกี่ยวกับประสาทสัมผัสทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเสียงหรือว่าภาพหรือว่าการคอนโทรลเคลื่อนไหวต่างๆตรงนี้เราก็จะคำนึงถึงในความสำคัญของสิ่งแวดล้อมเสมือนก็สิ่งแวดล้อมเสมือนนั้นนะครับเป็นสิ่งที่เราต้องคำนึงถึงเลยก็คือความปลอดภัยนะครับแล้วก็ความสมจริงแต่ว่าจริงๆแล้วความสมจริงเองก็ยังไม่มีความสำคัญเท่ากับความปลอดภัยนะครับเพราะเนื่องจากว่าความปลอดภัยเองนะครับก็จะมีส่งผลถึงตัวผู้เล่นเองอย่างเช่นในเรื่องของการให้พื้นที่ลักษณะของความสูงของการใช้งานหรือว่าลักษณะของเสียงที่เราจะได้รับหรือแม้แต่กระทั่งความละเอียดหรือความถี่ของภาพที่จะส่งผลถึงตัวผู้เล่นเองนะครับอย่างในตัวภาพทางด้านซ้ายมือนะครับก็จะเป็นเรื่องของการที่เราสามารถที่จะมีปฏิสัมพันธ์ได้นะครับกับตัว
เครื่องเล่นต่างๆนะครับซึ่งจะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งหมดนี้ก็จะเป็นลักษณะของตัว VR นะครับซึ่งตัว VR เองนะครับเราก็สามารถที่จะคอนโทรลได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวที่เป็นทิศทางหรือว่าการมีปฏิสัมพันธ์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นในการควบคุมของเราในการให้แสงและเงานะครับตัวแสงและเงาเนี่ยมันจะสร้างทำให้เรารู้สึกถึงความเป็นธรรมชาติเพราะว่าเนื่องจากว่าแสงและเงาเนี่ยเป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นในทิศทางตรงกันข้ามกันทั้งหมดซึ่งทิศทางตรงกันข้ามกันทั้งหมดนั้นก็คือถ้าแสงมาทางด้านขวามือนะครับเงาก็จะต้องเกิดขึ้นทางด้านซ้ายมืออย่างนี้เป็นต้นนะครับอย่างตัวอย่างที่1นะครับตัวภาพที่เกิดขึ้นด้านซ้ายมือนะครับก็คือการให้แสงและเงาเราจะรู้สึกถึงว่าวัตถุนั้นมีอยู่ตัวตนอยู่จริงนะครับอย่างเช่นเราดูที่รูปภาพด้านซ้ายมือนะครับกล่องที่อยู่ที่พื้นนะครับอันนั้นมีแสงที่เข้าจากทางหน้าต่างมากระทบที่ตัวกล่องทำให้เกิดเงาทางด้านซ้ายมือนะครับก็คือเงาที่ตกทอดขึ้นมาจนถึงพรมนะครับตรงจุดนั้นนะครับแต่ถ้าหากว่านะครับมาดูทางด้านขวามือนะครับก็คือเป็นตัวในส่วนของตัว AR ที่เป็นรถนะครับที่เกิดขึ้นนะครับรถสาดแสงลงบนพื้นผิวนะครับลงบนพื้นผิวที่เป็นพื้นผิวที่เป็นพรมนะครับตรงนั้นก็จะเห็นว่ามีแสงตกกระทบขึ้นเยอะนะครับเพราะนั้นแล้วเราก็จะสังเกตได้ว่าตัวรถส่องแสงขึ้นมาจากทางด้านขวามือแล้วก็เกิดแสงทางด้านซ้ายมือนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยทำให้เรารู้สึกถึงเรื่องของการมีอยู่จริงก็คือการจัดการด้าน VR นะครับในการออกแบบควรจะมีการจัดการเรื่องแสงและเงาอย่างถูกต้องเสมอนะครับซึ่งการออกแบบแสงและเงาที่เราจะต้องมาดูกันก็จะส่งผลถึงเรื่องของประสาทสัมผัสการใช้แอนิเมชันในสภาพแวดล้อมเสมือนนะครับสภาพแวดล้อมเสมือนเนี่ยนะครับจะมีแอนิเมชันอยู่นะครับการเคลื่อนไหวลงไปนะครับถ้าหากว่ามีการเคลื่อนไหวนะครับและมีการเคลื่อนไหวแบบแข็งนะครับอย่างเช่นการที่มีแอนิเมชันของตัว 3D นะครับซึ่งถ้าหากว่าเราใส่เป็นไม่ใช่ low polygon นะครับเป็น high polygon ลงไปนะครับมันจะทำให้นะครับตัว device มีการประมวลผลใช้การประมวลผลอย่างมากเลยนะครับทำให้ตัว 3D animation นั้นมันมีการเคลื่อนไหวที่แข็งนะครับกระด้างนะครับแล้วรู้สึกทำให้มันไม่เหมือนจริงนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเรื่องของการใช้ animation ในสภาพแวดล้อมเสมือนนะครับจึงต้องมีการใช้งานในลักษณะของนะครับเป็น low polygon นะครับซึ่ง low polygon เองนะครับเราจะสามารถที่จะใช้งานได้นะครับทั้ง AR และ VR นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับเป็นสิ่งสำคัญหนึ่งตัวหนึ่งที่เราต้องออกแบบนะครับองค์ประกอบของสิ่งแวดล้อมเสมือนนะครับอย่างที่ผมได้เรียนไปตั้งแต่ต้นๆแล้วนะครับองค์ประกอบหลักๆสำคัญนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยทางด้านจิตวิทยาของคนนะครับก็คือเราจะมีความเคยชินกับการเดินหรือว่าการอยู่บนโลกนี้นะครับสิ่งที่เราเคยชินกับชีวิตประจำวันก็คือเราเดินอยู่บนพื้นเราอาศัยอยู่บนพื้นนะครับเราเงยหน้าขึ้นไปเราจะเห็นท้องฟ้าเราเงยหน้าขึ้นไปเราจะเห็นนกเราเงยหน้าขึ้นไปเราจะเห็นเมฆนะครับและเวลาที่เรามองตรงไปเราจะเห็นสิ่งของต่างๆที่อยู่รอบตัวนะครับองค์ประกอบต่างๆเหล่านี้ก็จำเป็นเช่นกันนะครับสำหรับการสร้างสิ่งแวดล้อมเสมือนขึ้นมาซึ่งการสร้างสิ่งแวดล้อมเสมือนขึ้นมานั้นนะครับก็จะอาศัยองค์ประกอบพื้นฐานดังนี้นะครับก็คืออันที่1นะครับคือพื้นนะครับพื้นนะครับเป็นตัวที่จะบอกว่าอ้างอิงนะครับว่าตอนนี้นะครับเรายืนอยู่หรือเรานั่งอยู่แบบลักษณะที่หัวตั้งอยู่นะครับเรามีการโยกหัวตามนะครับนั่นก็คือในกรณีที่ถ้าหากว่าเราใช้ VR นะครับที่มีการเคลื่อนไหวนะครับหรือว่าเคลื่อนที่ไปโดยอัตโนมัติซึ่งการเคลื่อนไหวและการเคลื่อนที่โดยอัตโนมัตินั้นนะครับมีเรื่องของการที่เราจะต้องเอียงหัวตามนะครับหรือว่าเราต้องมีการต้านแรงโน้มถ่วงอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับพื้นจะเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้หลักการนี้นะครับได้ผลในทางจิตวิทยานะครับในส่วนท้องฟ้าครับผมตรงนี้
ก็จะทำให้เป็นตัวตัดนะครับในทางจิตวิทยาแล้วเป็นตัวตัดเรื่องของการแบ่งแยกระหว่างพื้นกับฟ้าอยู่แล้วนะครับถ้าหากว่าฟ้าอยู่ฟากหนึ่งพื้นก็จะอยู่อีกฟากหนึ่งด้วยนะครับและวัตถุองค์ประกอบครับวัตถุองค์ประกอบนี้นะครับก็จะมีระยะเหมือนกันนะครับระยะขององค์ประกอบต่างๆก็จะแสดงผลนะครับอยู่ในระยะใกล้กลางและไกลนะครับลักษณะของใกล้กลางและไกลเราก็สามารถที่จะแยกแยะได้นะครับจากขนาดหรือเส้นนำสายตาซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างเหล่านี้นะครับจะต้องออกแบบอยู่ในลักษณะของสิ่งแวดล้อมเสมือนทั้งหมดนะครับรวมถึงนะครับความเชื่อมโยงนะครับกับสภาพแวดล้อมเสมือนนะครับในการใช้ VR นะครับอย่างเช่นพวกการใช้เทเลพอร์ตนะครับเทเลพอร์ตก็คือการเคลื่อนที่จากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งนะครับการเดินจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งนะครับการเคลื่อนที่การเชื่อมโยงกันการวาร์ปนะครับหรือว่าที่เรียกว่าเทเลพอร์ตนั่นแหละครับดังนั้นนะครับการที่เราจะเคลื่อนที่นะครับจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งหรือว่าจากที่หนึ่งไปที่หนึ่งนะครับทั้งที่รูปแบบที่เราสามารถมองเห็นจากต้นทางไปยังปลายทางหรือว่าเรามองไม่เห็นจากต้นทางไปปลายทางอีกที่หนึ่งที่เราไม่เห็นนะครับจากจุดนี้นะครับเราก็จะสามารถที่จะเชื่อมโยงได้นะครับเพราะฉะนั้นการออกแบบสิ่งแวดล้อมเสมือนเองนะครับเราจะต้องคำนึงถึงว่าการที่เราจะเคลื่อนที่เคลื่อนไหวจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งด้วยนะครับเราต้องทำที่ให้มันไปนะครับเพราะฉะนั้นแล้วการศึกษานะครับในด้านของการออกแบบในการสร้าง VR นะครับหรือ Virtual Reality ก็จึงมีความสำคัญนะครับดังนี้นะครับ